โบเมลดาละครใต้เงาตะวันทางช่อง3เร็วๆนี้สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ทางช่องจะพามาพบกับนางเอกสาวแก้มป่องโบเมลดากับบทบาทในละครใต้เงาตะวันทางช่อง3คอยติดตามชมนะคะเร็วๆนี้ค่ะ